เลิศวันนี้พวกก็สั่งคว้ารางวัลสุดยอดผู้สร้างแบรนด์ทรงอิทธิพลคณะกรรมการทั้งหมดเลยโอ้ยก็พวกก็สั่งวันนี้พวกก็สั่งคือเด็ก3 คนแรกที่ได้เด็ก3 คนแรกที่ได้รับเครื่อง Galaxy C68 บนคอนเทนต์คนไทยคนแรกที่ได้รับเครื่องแต่ไม่ได้ทำเพราะว่ามีคนไปก่อนเฟซคนนั้นก็คือพกซังมนุษย์ดาวอังคารเป็นคนแกะสลักขึ้นมาเฮ้ยเหมือนหน้าคนเลยเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเฟรมนะครับไม่ได้ทำคลิปอันบ็อกซ์ฟิปมานานมากแต่ว่าปีนี้พิเศษเฟรมมาทำอันบ็อกให้ทุกคนดูแล้วนะครับฟิปล่าสุดที่เฟรมแกะก็คือ C15 ส่วน C16 แล้วก็ C17 อะเฟรมยืมเครื่องเข้ามาใช้แต่ว่าปีนี้เฟรมอยากจะมีเป็นของตัวเองเฟรมก็เลยซื้อ C18 มานะครับที่เฟรมเลือกมาก็จะเป็นสีครีมนะครับความจุ256แอบเสียดายที่ปีนี้ไม่มีโปรเพิ่มความจุอะจริงๆอยากได้512นะแต่ว่าได้256ก็ไม่เป็นไรสำหรับเราก็คือพอใช้อยู่ดี
เหตุผลหลักๆที่เฟรมซื้อ C Flip ก็คือหน้าจอนอกคือหน้าจอนอกมันใหญ่ขึ้นมากเราสามารถเล่นคอนเทนต์ในหน้าจอนอกได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องไปลงแอปเพิ่มอย่างปีก่อนๆ C Flip 5 C Flip 6 C Flip 7อย่างเงี้ยมันต้องไปลง Good Lock แต่ว่า C Flip 8อะไม่ต้องไปลงเราสามารถเล่นแอปในหน้าจอนอกได้เลยโอ้ my god คือแบบมันเลิศมากเราเฟรมก็ลองเล่นหลายๆแอปไปทุกคนดูแล้วหลายๆแอปก็รองรับอย่างเต็มที่แต่หลายๆแอปก็ยังไม่ได้รองรับขนาดนั้นก็คงต้องรอให้เขาพัฒนาต่อไปคือ C Flip เป็นมือถือที่เหมาะกับเฟรมมากเพราะว่าเฟรมเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ใช่ไหมนี่เลยทุกคนคือ C Flip เขาจะมีพรีวิวหน้าจอนอกเวลาเราถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้กล้องหลังในการถ่ายเพื่อให้ได้คุณภาพที่มันชัดยิ่งขึ้นเวลาเราถ่ายไปเราก็จะเห็นตัวเองผ่านหน้าจอด้านนอกด้วยเราสามารถจัดท่าทางได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราอยู่ตรงกลางกล้องหรือเปล่าหน้าเราเป็นยังไงท่าทางเราเป็นยังไงคือเราสามารถจัดการเองได้เลยเรายิ่งถ้าใครไปกับเพื่อนนะเราอยากจะให้เพื่อนถ่ายรูปด้วยเราไม่ต้องมีเพื่อนอะไรมากมายแค่เพื่อนถือกล้องแล้วกดถ่ายให้แค่นั้นก็พอส่วนเรานั้นดูพรีวิวผ่านหน้าจอด้านนอกแล้วก็จัดท่าทางเองได้เลยแค่นี้ได้ช็อตได้ท่าโพสที่ถูกใจไม่มีใครวินใครแน่นอนสเปคเรื่องกล้องเฟรมก็จำไม่ได้หรอกแต่ว่าเฟรมเอาไปใช้งานมาแล้วนี่คือรูปที่ได้จาก Galaxy C Flip 8นะครับเป็นยังไงทุกคนรูปสวยไหมคือเฟรมชอบกล้อง C Flip 8มากเฟรมถ่ายมาปุ๊บเฟรมไม่ต้องเอาไปแต่งต่อที่ไหนเลยสกินโทนสีรูปทุกอย่างคือแบบมันสวยมากแล้วก็เฟรมเอา C Flip ไปถ่ายงานมาด้วยนะครับตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจกับคุณภาพสักเท่าไหร่แต่พอไปถ่ายมาปุ๊บแล้วก็เอามาตัดต่อคุณภาพมันดีมากคือแบบมันเลิศมากแล้วก็ข้อดีของการพับได้ก็คือเราสามารถตั้งกล้องไว้ตรงไหนก็ได้แล้วสั่งงานถ่ายได้เลยนี่แหละมือถือที่เหมาะกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนเดียวแบบเราต่อไปนี้ทุกคนจะได้เห็นวอล์กของเฟรมบ่อยยิ่งขึ้นเพราะว่าเฟรมตั้งใจซื้อ C Flip 8มาไว้ใช้ถ่ายวอล์กโดยเฉพาะเลยวอล์กแนวตั้งนะทุกคนใครอยากดูวอล์กสามารถไปดูได้ที่ TikTok IG แล้วก็ Facebook ของเฟรมได้เลยขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับขอมาพูดถึงเรื่องรอยพับ C Flip 8ยังเห็นรอยพับนะแต่ว่ารอยพับมันจางมากเวลาเราเล่นโทรศัพท์หน้าตรงก็ไม่เห็นเอียงข้างก็เห็นนิดหน่อยหลายๆคนอาจจะกังวลเรื่องรอยพับแต่สำหรับเฟรมแล้วเฟรมไม่กังวลเลยคือจะมีรอยพับหรือไม่มีรอยพับเฟรมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเวลาพับอะไรมันก็ต้องมีรอยพับอยู่แล้วหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่ามือถือทั่วไปกับมือถือพับได้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคือพับมันแตกต่างตรงที่ว่ามันสามารถพับได้แล้วก็สามารถเล่นหน้าจอนอกได้ส่วนมือถือทั่วไปมันก็พับไม่ได้มันก็ไม่สามารถเล่นหน้าจอนอกได้แค่นั้นเลยเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นมือถือพับได้เป็นมือถือที่เหมาะกับคนขี้เบื่อก้าวออกมาใช้งานก็เป็นมือถือแบบปกติทั่วๆไปแต่ถ้าเบื่อใช้งานแบบหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้แล้วเราก็พับแล้วก็เล่นหน้าจอนอกตรงนี้ได้เลยในชีวิตเราไม่ค่อยเจอไซส์อะไรแบบนี้พอมีก็อยากจะเล่นเพราะฉะนั้นก็เลยเล่นหน้าจอนอกเวลาเราจะใช้เราก็เปิดออกเวลาเราไม่ใช้เราก็พับเก็บเห็นไหมง่ายๆมือถือคนเก๋ไงเพราะเราเก๋เราก็เลยใช้มือถือแบบเก๋ๆเลิศแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เฟรมซื้อมาเลยก็คือหาเคสง่ายคือพูดเลยนะว่า C Flip เป็นรุ่นที่หาเคสน่ารักได้ง่ายมากตามช็อปใหญ่ๆตามช้อปปี้อย่างเงี้ยก็คือมีขายหมดเลยแล้วมีแต่อันน่ารักปีที่แล้วเฟรมก็ได้ใช้ C Fold 7ใช่ปะเฟรมพยายามหาเคสแล้วมันก็ยังหาไม่ได้คือมันไม่ค่อยจะมีเคสน่ารักให้เข้ากับ C Fold 7แต่ตัดภาพไปที่ C Flip คือมีเคสน่ารักเยอะมากคือใจพี่รัก C Flip ทุกคนอย่างตอนนี้เฟรมก็สั่งมาหลายเคสแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นเคสธรรมดานะครับน่าจะต้องรออีกสักพักนึงเพื่อที่เขาจะได้แบบผลิตเคสแล้วก็เอามาขายให้กับเราเพราะว่าตอนนี้มันยังเป็นช่วงเปิดตัวอยู่แล้วเฟรมก็ยังได้เครื่องมาไม่ถึง1 อาทิตย์ด้วยค่อยๆใจเย็นๆดีกว่าเฮ้ยทุกคนเฟรมลืมอวดอันนี้ก็คือวอลเปเปอร์หลานๆของเฟรมเองนะครับทุกคนเป็นไงน่ารักไหมเดี๋ยวให้ดูจริงๆลูกคุณหนูจัมโม่โมโมโดเมียเปาดี้กวินสลีย์นิโอนาแล้วก็สมายนี่อีกเซตหนึ่งเพิ่มพูนเมตาลูน่าเอนี่เมิร์ฟเวสลีย์ไลค์ยูเมเตอร์แซทเทิร์นโวโอ้ my god เด็กๆน่ารักมากอันนี้ที่3ละโพกาซังเบบีใจดีอโอเชียนคิงแมนโทมาฟอกยูสุมูมูแล้วก็ซัมรวยมีอีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วนี่น้องนุ่งนิวเน็กเล็กซ่าเซรี่วิมมี่เจเวลแฟรี่แล้วก็ป้อนเป็นไงทุกคนน่ารักไหมเราสามารถอวดวอลเปเปอร์หลานๆกับทุกคนแบบนี้ได้เก๋มากเอาไปให้เพื่อนดูเพื่อนก็บอกเก๋แน่นอนเรามาเป็นคนเก๋เราก็เลยต้องทำอะไรแบบเก๋ๆเห็นไหมเอาจริงป้าคลิปเนี้ยไม่รู้จะมารีวิวอะไรทุกคนได้ดูอยากจะอวดของใหม่แค่นั้นเอางี้ดีกว่าเราให้ทุกคนถามมาดีกว่าว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ Galaxy C Flip 8เครื่องนี้ใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ C Flip 8ทุกคนสามารถคอมเมนต์มาถามเฟรมได้เลยนะครับเฟรมจะได้รวบรวมแล้วก็มาตอบให้ทุกคนได้ดูกันขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย